จอร์เจียประเทศที่เรียกได้ว่าเป็นดินแดนแห่งเทือกเขาคอเคซัสซึ่งมีธรรมชาติที่สวยงามมากๆและใน EP นี้ค่ะเราจะพาทุกคนไปเดินเขากัน 4 วันเต็มๆกับเส้นทางจากเมสเทียสู่หมู่บ้านมรดกโลกอูชกุลีหนึ่งในเส้นทางเทรคกิ้งยอดนิยมของนักท่องเที่ยวที่ใครมาจอร์เจียก็จะต้องมาเดินให้ได้เลยค่ะเทรลนี้มีระยะทางราว 60 กิโลเมตร โดยเราจะใช้เวลาเดินทั้งหมด 4 วัน ยากพอๆกับวันที่ 2 นะคะทุกคน แล้วก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาในการเดินประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะ และการเดินนี้ก็จะทำให้เราได้สัมผัสธรรมชาติของจอร์เจียในแบบที่รถเข้าไม่ถึงแถมวิวระหว่างทางสวยไม่เหมือนที่ไหนแน่นอน เทรลจะโหดขนาดไหน ตามไปดูด้วยกันเลยค่ะ และนี่ก็คือเส้นทางการเดินของเราทั้ง 4 วันนะคะ ซึ่งแต่ละคืนเราจะไปพักกันตามเกสต์เฮาส์ในหมู่บ้านระหว่างทาง ก็จะมีหมู่บ้านชวาเบียนีอาดิชิลาคอริและคืนสุดท้ายที่หมู่บ้านอูชกุลิค่ะ การเตรียมตัวก็จะเหมือนเดย์ไฮทั่วๆไป นอกจากเสื้อผ้าก็จะมีพวกอาหารและน้ำดื่มไว้กินระหว่างทาง ส่วนอาหารเย็นและอาหารเช้าเราจะกินกันที่เกสต์เฮาส์ค่ะการเดินวันแรกก็จะเดินจากหมู่บ้านเมสเทียเพื่อไปยังหมู่บ้านชวาเบียนีซึ่งมีระยะทางประมาณ 15 กิโลเมตร โดยเราออกจากที่พักประมาณ 10 โมงเช้าเพื่อไปยังจุดเริ่มเทรลค่ะไม่ตื่นหรอ เรามาเดินกันในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมซึ่งก็จะเป็นไฮซีซั่นของที่นี่ และแน่นอนว่าเราจะเจอเพื่อนร่วมทางในแบบที่ไม่ต้องกลัวหลงกันเลยค่ะฤดูของการเดินเทรคกิ้งโดยทั่วไปในประเทศจอร์เจียก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนาไปจนถึงเดือนตุลาค่ะซึ่งก็จะเป็นช่วงฤดูร้อนและฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองอากาศในช่วงนี้บอกเลยว่ากำลังเดินสบายมากข้อดีอย่างของการมาเดินในช่วงซัมเมอร์ก็คือจะได้เจอกับทุ่งหญ้าเขียวขจีที่เต็มไปด้วยดอกไม้ป่าแถมตามยอดเขาก็จะมีหิมะให้เห็นอยู่ด้วยค่ะสำหรับเทรลในวันแรกก็ถือว่ายังไม่ค่อยโหดมากเท่าไหร่เดินมาครึ่งค่อนวันแล้วเราจะพักกินมื้อเที่ยงก่อนที่จะเดินลงไปยังหมู่บ้านชวาเบียนีค่ะเสบียงที่เราพกมาก็จะมีขนมปังกับแฮมมีพวกโปรตีนบาร์แล้วก็มีมาม่ามาเผื่อด้วยค่ะใช้เวลาในการเดินราว 6 ชั่วโมงเราก็มาถึงที่พักในหมู่บ้านชวาเบียนีซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่จะอยู่ก่อนถึงหมู่บ้านชาเบชิค่ะใครที่มาเดินช่วงไฮซีซั่นเหมือนกันเราแนะนำให้จองที่พักก่อนเพราะไม่งั้นอาจจะเต็มสำหรับรีวิวที่พักแบบละเอียดและค่าอาหารที่ไปพักในแต่ละหมู่บ้านจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนะคะตามไปอ่านกันได้เลยบรรยากาศในตอนเช้าที่หมู่บ้านชวาเบียนีก็จะเงียบสงบแบบนี้เลยค่ะและแน่นอนว่าก่อนจะเริ่มเดินเราจะไปเติมพลังกันก่อนค่ะหลังจากที่กินอาหารเช้าเรียบร้อยเราก็จะเดินทะลุหมู่บ้านชวาเบียนีเพื่อมาเชื่อมกับเทรลหลักซึ่งก็จะเจอกับคนอื่นๆที่พักในหมู่บ้านชาเบชิค่ะวันนี้เป็นวันที่ 2 ของการเทรคไปที่หมู่บ้านอูชกุลิจากเมสเทียนะทุกคนซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านชาเบชินะคะวันนี้วันที่ 2 แล้วเราจะเดินจากที่นี่แล้วก็ไปพักอีกทีที่เมืองอาดิชินะทุกคนซึ่งการเดินของวันที่ 2 นะคะก็จะใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงระยะทางสั้นกว่าวันแรกแต่ว่าความชันจะยากกว่าเท่าตัวเลยนะคะใครที่มาพักชวาเบียนีเหมือนกันจากหมู่บ้านนะคะเราจะสามารถเดินไปเชื่อมกับเทรลหลักโดยที่ไม่ต้องอ้อมไปหมู่บ้านชาเบชิค่ะวันนี้อากาศดีมากท้องฟ้าแจ่มใสมากพอเรามาถึงจุดเชื่อมเทรลหลักนะคะทางจากนี้ก็จะชันแบบไม่มีพักเลยซึ่งไม่ง่ายเหมือนเมื่อวานแต่บอกเลยว่าวิวคุ้มเหนื่อยแน่นอนค่ะ 2 ชั่วโมงกว่าๆก็จะมาเจอกับไฮไลท์เบาๆของวันนี้นั่นก็
คือคาเฟ่ซึ่งจะตั้งอยู่ข้างกับเทนนูดิสกีไลน์ค่ะแต่ในช่วงโลซีซั่นของการเล่นสกีแบบนี้ที่คาเฟ่ก็จะมีแต่กาแฟและเครื่องดื่มขายค่ะจะไม่ได้มีอาหารนะถัดจากคาเฟ่มาก็จะเป็นการเดินบนถนนนิดหน่อยก่อนที่จะตัดสู่เทรลหลักที่จะต้องเดินเลาะตามไหล่เขาค่ะและหลังจากนี้เราจะได้สัมผัสกับทุ่งหญ้าเขียวขจีที่เต็มไปด้วยดอกไม้ป่าตลอดทางเป็นบรรยากาศในช่วงซัมเมอร์ที่ดีต่อใจมากๆเลยค่ะเทรลวันนี้เรียกว่าสวยหยุดลมหายใจแล้วก็จริงแต่จะบอกว่ายังไม่ใช่ไฮไลท์ของการเดินทั้ง4วันซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้ค่ะทุกคนจะสวยอย่างที่เขาว่าจริงหรือเปล่าตามไปดูกันค่ะเดินกันมากว่า7ชั่วโมงเราก็มาถึงหมู่บ้านอาดิชิซึ่งจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ล้อมรอบไปด้วยภูเขาและที่นี่ก็ให้บรรยากาศที่ไอโซเลตมากๆเพราะไม่มีถนนสายหลักเข้าถึงค่ะส่วนตัวเลือกที่พักก็บอกเลยว่ามีน้อยมากๆและคืนนี้เราก็จะพักกันที่นี่ค่ะคนวันนี้เป็นวันที่3ของการเดินไปที่หมู่บ้านอุชกุลินะคะต้นทางจากมิสเทียนะเมื่อคืนเรานอนกันที่หมู่บ้านอาดิชินะคะเป็นหมู่บ้านเล็กๆแล้วก็วันนี้เราจะเดินไปที่หมู่บ้านที่3ก็คืออิพราลีซึ่งระยะทางก็จะโหดกว่าวันที่2แล้วก็จะใช้เวลานานกว่าด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นไฮไลท์ของการเดินทั้ง4วันเลยซึ่งวิวระหว่างทางก็คือสุดมากแต่ความโหดของเทรลวันนี้ก็สุดเช่นกันค่ะระยะทางเกือบ19กิโลและเราก็จะต้องข้ามแม่น้ำอดีชาลาซึ่งละลายมาจากภูเขาน้ำแข็งค่ะทุกคนและภูเขาน้ำแข็งที่ว่านี้ก็คืออาดิชิเกลเชอร์ซึ่งจะอยู่ระหว่างทางของเราค่ะตอนนี้เราก็เดินเลียบมาจนถึงทางข้ามแม่น้ำแล้วนะคะเราจะเห็นม้าที่มายืนรอข้ามแม่น้ำซึ่งมาจากหมู่บ้านอาดิชิที่เราพักกันเมื่อคืนค่ะการข้ามแม่น้ำจะมีอยู่2วิธีด้วยกันก็คือสามารถเดินข้ามได้ถ้าน้ำไม่ลึกและไม่ได้เชี่ยวมากแต่วันนี้เราเลือกที่จะข้ามด้วยการขี่ม้าซึ่งก็จะเสียค่าข้ามคนละ25ลารี่หรือราวๆ300กว่าบาทค่ะนอกจากจะได้ฟีลแบบแอดเวนเจอร์แล้วก็ยังได้ช่วยอุดหนุนชาวบ้านที่นี่ด้วยนะทุกคนหลังจากที่เราข้ามแม่น้ำอดีชาลามาแล้วนะคะเทรลต่อจากนี้เราจะต้องเดินขึ้นเขาเพื่อไปที่สกุนเดริพาสซึ่งก็จะเป็นจุดข้ามเขาที่บอกเลยว่าไม่ง่ายและค่อนข้างชันทีเดียวค่ะอีกหนึ่งไฮไลท์ของวันนี้ที่สวยหยุดลมหายใจมากๆก็คืออาดิชิเกลเชอร์หนึ่งในภูเขาน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในเขตสวาเนติที่เข้าถึงได้ด้วยการเดินเท้าเท่านั้นค่ะจะบอกว่าระหว่างที่เราเดินนะคะก็จะได้ยินเสียงหิมะถล่มอยู่เป็นระยะซึ่งในช่วงซัมเมอร์แบบนี้เขาจะเริ่มละลายแล้วไหลลงไปในแม่น้ำอดิชาลาที่เราข้ามกันมาเมื่อเช้าค่ะและแล้วเราก็มาถึงจุดข้ามเขาสกุนเดริพาสจากแมปเราก็จะเห็นเทรลที่เดินมาจากหมู่บ้านอาดิชิแล้วก็มาข้ามแม่น้ำอดิชาลาก่อนที่จะขึ้นมาถึงจุดข้ามเขาตรงนี้ค่ะหลังจากนี้เราก็จะเดินลงยาวๆเพื่อไปยังที่พักในหมู่บ้านลาคอรีซึ่งจะอยู่ถัดจากหมู่บ้านอิพราลีไปอีกราว2กิโลค่ะ
ชั่วโมงก็มาถึงหมู่บ้านอิพราลีใครจะเลือกพักที่นี่ก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ที่พักของเราต้องเดินต่อไปอีก2 กิโลและความโชคดีก็คือมีชาวบ้านขับรถผ่านมาแล้วเขาก็อาสาพาไปส่งถึงที่พักเลยค่ะคนที่นี่ใจดีมากๆวันนี้เป็นการเดินที่ยาวนานเกือบ9 ชั่วโมงเป็นวันที่โหดที่สุดแต่ก็ทำให้รู้สึกว่าตัดสินใจถูกที่มาเดินเทรลนี้เลยค่ะสวัสดีตอนเช้าจากหมู่บ้านลักฮอรินะคะวันนี้เป็นวันที่4แล้วนะคะจากการเดินเทรคกิ้งนะที่มีต้นทางจากเมืองเมสเทียนะคะเราก็จะไปอุชกุลิวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการเดินของเรานะคะก็คือจากหมู่บ้านลักฮอริไปที่อุชกุลิซึ่งก็จะใช้เวลาน่าจะประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะทุกคนเราผ่านวันที่โหดที่สุดกันมาแล้วนะคะวันนี้ก็จะเป็นการเดินแบบสบายๆเทรลส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเดินเลียบตามไหล่เขาซึ่งขนานกับถนนสายหลักระหว่างเมสเทียกับอุชกุลินั่นเองค่ะแล้ววันนี้เราก็มีเจ้าไกด์4 ขามาเดินด้วยกันคือน้องตามมาจากที่พักนะทุกคนไล่เท่าไหร่ก็ไม่ยอมไปค่ะจนสุดท้ายก็มาเดินด้วยกันอย่างที่เห็นเลยคิดว่าน่าจะเดินกับนักท่องเที่ยวบ่อยๆแล้วก็รู้ทางค่ะใช้เวลาเดินราว4 ชั่วโมงครึ่งในที่สุดเราก็มาถึงหมู่บ้านอุชกุลีสุดสิ้นสุดเทรลของเราค่ะอุชกุลีเป็นหมู่บ้านมรดกโลกเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ในเขตสวาเนติหมู่บ้านแห่งนี้นะคะยังเป็นหมู่บ้านที่อยู่สูงที่สุดในยุโรปที่มีคนอาศัยอยู่อย่างต่อเนื่องซึ่งปัจจุบันมีคนอาศัยอยู่ราวๆ300 คนและอุชกุลีก็ยังเป็นหนึ่งในหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลที่สุดอีกด้วยค่ะและเพราะความห่างไกลที่ว่านะคะก็ทำให้หมู่บ้านในอดีตเนี่ยถูกตัดขาดจากโลกภายนอกจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้อุชกุลียังคงความเก่าแก่จากยุคกลางในแบบฉบับของไฮแลนด์ค่ะนี่ก็มาถึงที่พักที่เมืองอุชกุลีแล้วนะคะทุกคนวันนี้ใช้เวลาเดินจากเมืองลักฮอรินะเมื่อเช้ามาถึงที่นี่ใช้เวลาประมาณ5 ชั่วโมงนะคะเส้นทางเทรคกิ้งโดยรวมนะคะทั้ง4 วันนะวันที่2กับวันที่3ก็คือจะโหดที่สุดทั้งความชันแล้วก็ระยะทางนะคะแต่ว่า2 วันนี้ก็คือวิวสวยที่สุดแล้วทุกคนถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสหรือว่ามีเวลาที่มาเที่ยวนานๆหน่อยนะก็อยากให้มาลองเส้นทางเทรคกิ้งเมสเทียอุชกุลินะคะไม่ผิดหวังแน่นอนสวยมากบรรยากาศยามเช้าที่อุชกุลีที่รู้สึกสดชื่นมากๆเลยค่ะวันนี้เราก็จะเดินทางกลับไปที่เมืองเมสเทียซึ่งเป็นต้นทางของเรานะคะสรุปการเดินเทรคเส้นทางเมสเทียอุชกุลีทั้ง4 วันเราว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆได้เห็นธรรมชาติและสัมผัสความสวยงามระหว่างทางที่ไม่รู้จะไปหาจากไหนได้อีกแค่นี้ก็เติมพลังชีวิตไปได้เยอะเลยค่ะใครที่ชอบฝากกดติดตามแล้วไปเที่ยวด้วยกันนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ